วีคูแจกส่วนลด 10,000 บาทพร้อมทั้งแบรนด์ดังไฮคูเฟิร์สคลาสบาฟุ้งลดทันทีอีก 20% เราคัดสรรเฉพาะฟิล์มกรองแสงแบรนด์ท็อปที่มีค่า IRR หรือค่ากันรังสีอินฟราเรดสูงเป็นพิเศษและเพื่อความสบายใจที่โปรสตรีมโคราชเราเน้นความชัดเจนให้คุณได้มาสัมผัสและพิสูจน์ประสิทธิภาพของเนื้อฟิล์มผ่านเครื่องทดสอบด้วยตัวเองก่อนติดตั้งเพื่อให้มั่นใจได้ว่ารถคันโปรดของคุณจะได้รับการปกป้องจากแสงแดดเมืองไทยอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดและตอนนี้นะคะเรามีสิทธิพิเศษในการอัปเกรดความเย็นราคาพิเศษมาฝากค่ะเริ่มต้นด้วยวีคูฟิล์มคุณภาพสูงมอบส่วนลดทันที 10,000 บาทตามด้วยแบรนด์พรีเมียมอย่างบาวฟุ้งนะคะและซูเปอร์ไฮคูเฟิร์สคลาสที่มอบส่วนลดสูงสุดถึง 20% สำหรับชาวโคราชท่านไหนนะคะที่อยากทดสอบสเปคฟิล์มตัวจริงนะคะสามารถทัก DM นัดวันและเวลาล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะทางทีมงานได้เตรียมเครื่องมือและห้องรับรองที่แอร์เย็นๆไว้รอทุกท่านแล้วนะคะ